สวยและก็เสียงดีนะครับตัวนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธไอว่านะครับรุ่น MX 430นะครับ Enigma Essential Light นะครับตัวนี้มาพร้อมกำลังวัตต์ที่100 วัตต์นะครับมี USB อ่านไฟล์ปรับแต่งที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับสวยเรียบหรูเอาจริงๆเลยครับผมยังไม่ได้ฟังเสียงแต่ผมชอบสีไปก่อนแล้วนะครับสีตัวนี้มันสวยมากจริงๆส่วนลักษณะการใช้งานนะครับมาพร้อมบลูทูธ 5.4 เชื่อมต่อกับแท็บเล็ตมือถือหรือเป็นโน้ตบุ๊กได้เลยขนาดใหญ่หน่อยแต่พกพาง่ายกดที่ตะกร้ากันเลยครับ